วิธีรีดกำไรจากโบรกให้ได้กำไรมากที่สุดผมบอกเลยนะสูงสุด 277% ในไม้เดียวครับโดยที่คุณไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องมาร์ตินเกลไม้เดียวที่คุณเทรดคุณสามารถทำกำไรได้ถึง 277% ครับซึ่งผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกมันทำให้คนที่มีทุนน้อยทุนไม่มากสามารถที่จะทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นครับหรือว่าใครที่เทรดไม่เก่งก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ง่ายขึ้นคุณคิดตามผมถ้าเราเทรดแค่$1นะแล้วเราเทรดแพ้เราจะขาดทุน$1ใช่ไหมแต่ถ้าเราได้กำไรเราจะได้กำไรถึง$2.77นั่นแปลว่าต่อให้เราเทรดแพ้2ไม้แล้วเทรดชนะแค่ไม้เดียวพอร์ตเราก็ยังเป็นบวกวิธีการนี้ดีมากๆครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่ามันทำยังไงวิธีการนี้อาจจะมีคนที่รู้อยู่แล้วแต่ผมกล้าการันตีเลยมากกว่า 80% อาจจะไม่รู้วิธีนี้หรือมากกว่า 99% ของคนที่รู้วิธีนี้แต่ไม่รู้ว่าเราจะเทรดยังไงให้มันคุ้มค่าแล้วก็ปลอดภัยกับเงินทุนเรามากที่สุดในคลิปนี้ผมจะสอนเทรดดิจิตอลใน IQ Option ครับที่เราสามารถทำกำไรได้สูงสุดถึงไม้ละ 277%เดี๋ยวก่อนที่ผมจะสอนใครที่อยากเทรดแบบผมใครที่ยังไม่มีบัญชีหรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้ครั้งแรกให้คุณเลื่อนไปข้างล่างครับจะมีลิงก์สมัครทดลองของแต่ละโบรกเกอร์ทดลองเทรดฟรีครับคุณเลือกได้เลยมี3โบรกพอคุณกดเข้าไปง่ายๆครับคุณแค่กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านกรอกเสร็จแล้วก็จำด้วยนะครับแล้วแต่ละโบรกที่ผมมีลิงก์ให้เนี่ยคุณสามารถทดลองเทรดได้แบบฟรีๆแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติมเงินเข้าไปเทรดจริงๆก็สามารถเติมได้ง่ายๆนะครับเขาก็จะมี QR code มีแอปธนาคารต่างๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมอยากจะให้คุณดูคลิปนี้ของผมแล้วเอาไปทดลองเทรดก่อนอย่าเพิ่งเทรดเงินจริงนะครับก่อนอื่นเทคนิคหรือว่าท่าเทรดในวันนี้ผมจะใช้ท่าเทรดเดิมก็คือนำเอา SMA 5เข้ามาช่วยครับคลิปนี้ผมจะไม่เน้นสอนว่าการเข้าเทรดทำยังไงถ้าเกิดคุณอยากดูท่าเทรดดูวิธีการเข้าเทรดคุณเลื่อนเข้าไปตรงใต้คำอธิบายข้างล่างผมจะทิ้งลิงก์เทคนิคไว้ให้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้เราสามารถรีดกำไรจากโบรกเกอร์ให้ได้มากที่สุดโดยที่ความเสี่ยงของเราไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเพิ่งเคยเจอผมครั้งแรกเพิ่งเคยเจอ Number 9 Option ครั้งแรกผมแนะนำให้คุณกดติดตามไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ YouTube เขาจะดึงคลิปผมให้คุณดูอีกหรือเปล่าเราอาจจะไม่เจอกันอีกเลยก็ได้ดังนั้นกดติดตาม Number 9 เอาไว้แล้วคุณจะได้ไม่พลาดแล้วในคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยผมกับโค้ชนัทจะพยายามหาเทคนิคการเทรดท่าเทรด mindset ในการเทรดหรือวิธีการบริหารเงินต่างๆมาโพสต์ลงให้คุณจะได้เอาคลิปเอาเทคนิคพวกนี้ไปเรียนรู้แล้วไปเทรดได้แบบมีกำไรเรามาดูวิธีการกันอย่างแรกถ้าคุณเข้ามาในหน้าเทรดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่บัญชีทดลองก่อนเดี๋ยวผมสอนเสร็จผมเทรดจริงให้ดูโอเคนะครับวิธีการคือให้เรากดไปที่ออปชันนะมันจะมีคำว่าดิจิตอลวันนี้เนี่ยเราจะเทรดที่ดิจิตอลกันนะครับเพราะว่าดิจิตอลนี่แหละที่จะทำให้เราได้กำไรถึง 277% แต่วันนี้เราจะไม่ได้มุ่งที่กำไร 277% โดยตรงนะสิ่งที่เราจะมุ่งคือเราจะรีดกำไรออกมาให้มากที่สุดโดยใช้ความเสี่ยงที่น้อยที่สุดครับถ้าเกิดคุณเข้าหน้าจอแบบผมนะคุณจะเห็นตรงข้างล่างมุมขวาตรงนี้มันจะเขียนว่าแสดงทั้งหมดให้คุณกดแสดงทั้งหมดนะมันจะมีนี่ครับตัวเลขกำกับตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันจะบอกคุณว่าสมมุตินะยกตัวอย่างถ้าผมเลือกจุดตรงนี้ผมคลิกเข้าไปมันจะบอกว่าถ้าเกิดเรากดขึ้นตรงจุดเนี้ยแล้วกราฟแล้วหลังจากที่กราฟหมดเวลาก็คือเวลา 15.21 กราฟมันสูงกว่าราคา 170.8105 เนี่ยเราจะได้ถึง 277% ครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเราจะเล่นแบบปกติเราก็กดซ่อนทั้งหมดถ้าเกิดเรากดซ่อนทั้งหมดเราเทรดแบบปกติถ้าเรากดขึ้นตรงนี้นั่นแปลว่าเราจะได้ 89% ตามที่โบรกกำหนดครับแต่ถ้าเรากดแสดงทั้งหมดแล้วเราเลือกแบบนี้เราจะได้กำไรสูงสุดถึง 277% อันนี้คือการคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นหรือการคาดการณ์ว่ากราฟจะลงก็เหมือนกันสมมติว่าผมกดตรงจุดนี้ผมคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยหลังจากที่เวลา 15.22 3:22 นะครับเวลา 3:22 กราฟน่าจะลงมาต่ำกว่าราคา 170.7111 ถ้าราคาลงมาต่ำกว่านี้จริงๆผมจะได้ที่ 277%
พูดง่ายๆถ้าในบัญชีนี้ผมเทรดจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์ถ้ากราฟลงมาถึงจุดข้างล่างนี้จริงๆนะผมจะได้กำไรที่ 2,773.58 ดอลลาร์แต่ถ้าเกิดผมคาดการผิดผมจะขาดทุนแค่1,000 ดอลลาร์ผมจะลองกดขึ้นตรงนี้นะครับได้ 212% นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากจบแท่งนี้อีกประมาณสักเกือบ30 วิกราฟมันจะขึ้นไปเลยจุดตรงนี้ที่เรากดหรือเปล่าถ้ากราฟมันขึ้นไปสูงกว่าจุดนี้ที่เรากดเราก็จะได้ 212% นะอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนจำนวนเงินนะก็จะอยู่ที่กำไรจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทถ้าเกิดเราเทรดแบบดิจิตอลแล้วเลือกกราฟแบบเนี้ยเรามีโอกาสที่จะได้กำไรเห็นไหมครับเราเทรดที่ 1,000 บาทใช่ไหม 1,000 ดอลลาร์แล้วเราได้กำไรที่ 2,000 กว่าก็คือกำไร 212% นั่นเองอันนี้คือวิธีการครับแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งในการรีดกำไรจากบล็อกคือแบบเนี้ยถามว่าแบบนี้ได้ไหมได้ลักษณะแบบนี้เราสามารถเทรดได้แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมที่ผมเทรดมาผมทดลองทั้งในกลุ่มซิก VIP ของ Number 9คือ Number 9เนี่ยจะมีห้องซิกแนลที่ส่งซิกให้ทุกวันส่งซิกให้ทุกวันให้กับสมาชิกที่แบบว่าเทรดไปด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยคือจากการที่ผมทดลองเทรดในซิกทดลองเทรดด้วยตัวเองแล้วก็ลองเทรดในตลาด OTC จากการทดลองมาทั้งหมดผมเจอว่าเรากดข้างบนแล้วได้ 212% แล้วกราฟขึ้นไปถึงอีกกรณีหนึ่งคือเรากดข้างบนเรียบร้อยแล้วแต่บางทีก่อนที่จะหมดเวลากราฟย่อลงมาเยอะมากๆการที่กราฟย่อลงมาผมก็รู้สึกเสียดายใช่ไหมคือเสียดายที่แบบถ้าเกิดเราได้ราคาตรงที่กราฟย่อลงมาอย่างเงี้ยจะดีมากผมก็เลยคิดแผนใหม่ก็คือสมมุติผมเจออย่างนี้แล้วผมเห็นว่ากราฟมีโอกาสจะขึ้นผมจะหาจังหวะที่มันได้กำไรมากกว่า 100% ไม้แรกก็คืออย่างเงี้ยสมมติเดี๋ยวรอหมดเวลาตรงนี้ก่อนผมจะหาจังหวะที่มันได้กำไรมากกว่า 100% ยกตัวอย่างผมมองจังหวะตัวนี้120กว่าเปอร์เซ็นต์ผมกดละ1ครั้งเดี๋ยวรอมันลงแป๊บนึงสมมุติลักษณะแบบนี้ไม้แรก 143% หลังจากนั้นผมจะกดซ่อนทั้งหมดแล้วผมจะกลับมาที่กราฟเหมือนเดิมผมจะรอให้สมมุตินะผมจะรอกดอีกออเดอร์นึงถ้าเกิดกราฟมันย่อมาต่ำกว่าจุดที่ผมกดไว้ตรงนี้แต่ออเดอร์นี้เนี่ยกราฟมันดันขยับขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้ากราฟมันคือถ้าเกิดเรากดมากกว่า 100% แล้วกราฟมันขึ้นไปอย่างเงี้ยปล่อยมันไปแต่มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวหลังจากกราฟนี้ผมจะทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวออเดอร์เนี้ยกราฟมันขึ้นไปแรงแล้วเดี๋ยวเราปล่อยมันตามนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่เล่นได้ดีมากๆคือปกติสมมุติถ้าเกิดเราเทรดที่$1,000เนี่ยแล้วเวลาเราได้กำไรเราก็อาจจะได้สักสูงสุดเลย980ใช่ไหม990อย่างเงี้ยแต่ในออเดอร์เนี้ยการเทรดแบบดิจิตอลแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าเวลาเราเสีย1,000เหมือนเดิมนะแต่เวลาเราได้เนี่ยเราได้ถึง 1,400 กว่าดอลลาร์ไงครับมันมีเขาเรียกว่ามีโอกาสที่เวลาเราได้กำไรมากกว่าขาดทุนเนาะมันก็เลยเป็นวิธีการที่ผมมองว่าดีมากๆเลยนะที่เราสามารถที่จะรีดกำไรจากโบรกได้ผมกดตัวนี้ 148% หลังจากนั้นผมกดซ่อนทั้งหมดรอกราฟย่อลงมาพอกราฟย่อลงมาผมจะกดอีกออเดอร์นึงโอเคสมมุติผมบอกละตรงนี้กราฟย่อลงมาผมกดอีกออเดอร์นึงแล้วผมรอเลยครับผมรออย่างเดียวเสร็จปุ๊บรอจนกว่าถ้าเกิดกราฟมันเด้งขึ้นไปแล้วชนะทั้ง2ออเดอร์แบบนี้เราก็จะได้กำไรที่ถือว่าโอเคมากเลย 2,000 ดอลใช่ไหม 2,000 ดอลเราก็จะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่2,379 ดอลก็คือประมาณ 237% ใช่ไหมครับแต่มันจะมีอยู่กรณีนึงก็คือกราฟเนี่ยขยับลงมาอยู่ตรงกลางบริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเข้าออเดอร์ให้คุณดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะค่อยๆเข้าออเดอร์ให้ดูอันเนี้ยมันเป็นผมใช้คำว่าความโชคดีของเราที่กราฟมันแรงแล้วมันทะลุทั้ง2อันแบบนี้ทั้ง2ออเดอร์ที่เรากดแบบนี้เราเลยได้กำไรเดี๋ยวมันจะมีอีกกรณีนึงเดี๋ยวผมจะพยายามหากรณีนั้นให้ดูสมมุติผมกดข้างบนเลย 277% สูงมากแล้วผมรอกราฟย่อแบบนี้ปุ๊บกราฟย่อผมกดขึ้นกดไม่ทันไม่เป็นไรผมได้ตรงนี้เห็นความห่างของมันไหมครับความห่างของมันตรงนี้หมายความว่าสมมุติถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันขยับขึ้นไปไม่ถึงจุดนี้คุณเห็นเมื่อกี้ไหมเราจะขาดทุนแค่107 ดอลลาร์เองเราจะขาดทุนแค่107 ดอลลาร์เองนะครับแต่ถ้าเกิดกราฟมันสามารถทะลุทั้ง2อันได้เราจะได้กำไรถึง 3,000 กว่าดอลลาร์เป็นเหมือนสิ่งที่เราเอาไว้เพื่อลดความเสี่ยงแล้วกันคือเราสามารถกด 2,000 ดอลลาร์ข้างบนนี้อันเดียวก็ได้แต่ถ้ากราฟมันขึ้นไปไม่ถึงข้างบนเนี้ย
เราก็จะขาดทุนใช่ไหมเราก็จะขาดทุน $2,000 เลยแต่การที่เรากด $1,000 ก่อนข้างบนแล้วมากดข้างล่างแบบนี้เวลาเราขาดทุนเราก็จะขาดทุนแค่ 107.8 ก็คือขาดทุนแค่แบบนิดหน่อยครับเทรดไป1,000 2 ไม้ก็ 2,000 ขาดทุน$107อย่างเงี้ยแต่มันจะมีอีกกรณีนึงก็คือเรากดตัวนี้ขึ้นกดตัวนี้ขึ้นนอกจากกราฟจะไม่ขึ้นทะลุอันนี้แล้วกราฟยังลงมาแบบนี้คือถ้าเกิดกราฟมันลงมาจนถึงจุดเนี้ยตรงนั้นน่ะแปลว่าเราขาดทุน 2,000 ใช่ไหมแต่สิ่งที่มันทำให้เรารู้คือโอเคเราคาดการผิดแน่ๆคือการที่เราขาดทุน2ไม้อะเราคาดการผิดแน่นอนแต่การที่เราขาดทุน1ไม้แบบเนี้ยมีไม้หนึ่งได้กำไรมีไม้หนึ่งขาดทุนแบบนี้แปลว่าเฮ้ยกราฟมันก็ยังขึ้นอยู่นะเพียงแต่มันขึ้นไปไม่ถึงจุดที่เราวางแผนไว้เฉยๆเราก็เลยขาดทุนแต่เราขาดทุนแค่ 10% แต่ถ้าเกิดได้ขึ้นมาออเดอร์นี้เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับถ้าได้ขึ้นมาจะได้ประมาณ 3,000 กว่าดอลนี่คือจุดที่ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าถ้าเกิดเราคาดการผิดทั้งหมดดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกราฟย่อนะครับตอนนี้เนี่ยกราฟมันเหมือนแรงขึ้นกำลังจะหมดละเดี๋ยวผมรอจังหวะที่กราฟย่อแล้วผมกดขึ้นเดี๋ยวลองดูกันว่าถ้าเกิดเราคาดการผิดมันจะมีลักษณะยังไงหมายถึงว่าเราจะต้องแก้เกมยังไงประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเห็นเรนจ์ที่มันห่างกันตรงนี้ไหมครับผมมองละว่าอย่างน้อยๆการที่กราฟจะขึ้นไปถึงจุดเนี้ยถ้ามันไม่มีแรงขึ้นมากๆมันก็อาจจะยากที่มันจะขึ้นไปถึงจุดนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเรากดจุดข้างล่างตัวนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วเอาไว้เหมือนลดความเสี่ยงว่าถ้าเกิดกราฟมันขึ้นไปไม่ถึงจริงๆแต่มันเลยจุดตรงนี้ที่เรากดอย่างน้อยเราก็ขาดทุน$100แต่ถ้าเกิดกราฟมันไม่มีแรงเลยล่ะถ้ากราฟมันพลิกกลับตัวลงมาเลยเราก็จะขาดทุนที่$2,000แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าโอเคตอนเนี้ยออเดอร์นี้คือการที่เราเทรดแพ้จริงๆเลยนะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าปกติสมมุติถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากที่เทรดไม้ละ$2,000อยู่แล้วนะถ้าเทรดไม้ละ$2,000คุณลองหั่นครึ่งเอา$1,000แรกขึ้นไปกดข้างบนแล้วเอา$1,000ที่2ลงมากดข้างล่างคือยังไงการขาดทุนคุณก็จะขาดทุน$2,000อยู่แล้วใช่ไหมแต่การที่คุณแบ่งแบบเนี้ยมันมีโอกาสสูงมันมีโอกาสในการได้กำไรที่มากยิ่งขึ้นเอาอย่างนี้สิ่งที่ผมพูดไปคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่ผมอยากให้คุณไปลองไปทดลองทำด้วยตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยเทคนิคนี้มันเจ๋งมากๆมันสามารถที่จะทำกำไรได้จริงๆถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันขยับแรงๆเวลาเราเทรดเราก็ต้องดูกราฟด้วยนะว่ากราฟมันมีวอลลุ่มแรงๆแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ากราฟมันกำลังเป็นแบบนี้ไส้ยาวๆเวลาเราเห็นไส้ยาวๆอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปเทรดวิธีนี้แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่ากราฟมันขยับแรงจังเลยเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้กราฟมันขยับแรงมากเราสามารถใช้หลักการที่ผมสอนเนี่ยเจอกราฟอย่างเงี้ยคุณสามารถใช้หลักการที่ผมสอนได้เลยเพราะมันมีโอกาสที่กราฟมันจะขึ้นไปถึงตรงจุดนี้สูงใช่ไหมครับคุณสามารถใช้หลักการนี้ได้เลยแต่คราวนี้สิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยมันใช้เงินตั้ง$2,000เวลาคุณเห็นคุณอาจจะเห็นว่ากำไรเยอะเราเทรดทำกำไรได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยแต่ความเสี่ยงมันเยอะมากเลยเราเทรดตั้ง$2,000เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะยกตัวอย่างให้คุณโดยการใช้ทุนแค่ไม่ถึง$500โอเคไหมคือเดี๋ยวผมจะเติมเงินไปที่$10แล้วเดี๋ยวจะลองเล่นแล้วอัดคลิปมาให้คุณดูว่าถ้าเกิดเงินสักประมาณเนี่ยไม่เกิน$500ผมคิดว่าเงินไม่เกินสัก$500เทรดเดอร์หลายๆคนอาจจะอยากลองเอามาใช้เทคนิคนี้ดูเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่าเงินประมาณสักไม่ถึง$500เราจะเทรดได้กำไรเท่าไหร่บ้างแล้วผมแอบกระซิบไว้ก่อนเลยนะที่ผมกำลังจะเทรดให้ดูผมจะให้คุณดูได้ว่าผมเทรดแพ้ชนะสลับกันวินเรทผมอยู่ที่ 50% ถ้าเกิดผมเทรดดิจิตอลปกติเทรดไบนารี่ปกติผมจะขาดทุนแน่นอนแต่ในคลิปที่ผมจะให้คุณดูที่ผมจะสอนคุณจากเนี่ยวินเรท 50% เทรดแพ้ชนะสลับกันแต่กำไรเป็น 100% ครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่าผมใช้ทริคนี้ในการเทรดทุนน้อยๆยังไงได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตอนนี้เนี่ยผมก็เทรดไปนะตอนนี้มี$16กว่าเดี๋ยวขอที่ 1.89 นะมันมีเศษอยู่เดี๋ยวเรารอมันย่อนะครับรอย่อโอเคครับสรุปไม้แรกนะ 163% ตามแผนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับไม้ที่2 $1พอโอเคตอนนี้เนี่ยผมกดไม้ข้างบนสุดนะ 163% แล้วไม้ข้างล่างนี้ได้ 89% ตามที่โบรกเขากำหนดเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับวิธีการเทรดเหมือนเดิมเลยนะแท่งเทียนสีเขียวทะลุ SMA 5เห็นใช่ไหมครับหลังจากนั้นผมรอจังหวะที่กราฟขยับลงมาใกล้ SMA 5แล้วก็กดขึ้น
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไม้แรกจะเป็นยังไงนะ2 1ลุ้นมากครับโอ้โหไม้แรกได้กำไรแบบเฉียดฉิวใช้คำว่ากำไรเสี้ยววินะครับตอนนี้เรามี$20แล้วนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าหลักการในการเทรดไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับคราวนี้ออเดอร์ที่2นะเดี๋ยวเราหาจังหวะกดลงกันบ้างผมเลือกตรงนี้นะ200ได้239นะครับเดี๋ยวอีกจังหวะหนึ่งเราจะรอกราฟขยับขึ้นไปข้างบนนะแล้วจะกดลงนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะขยับหรือเปล่านะวิธีการคือถ้าเกิดกราฟมันลงมาแล้วก็ปล่อยมันเราไม่ต้องกดเพิ่มนะครับแต่ถ้ามันไม่ลงมามันพยายามขยับขึ้นไปใกล้ SMA5 อย่างเงี้ยเราจะหาจังหวะกดลงนะครับผม1.6 นะครับมีเศษเหลืออยู่ข้างล่างพอดีหลักการในออเดอร์นี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคุณอย่าลืมกลับไปดูคลิปเทคนิคนะว่าเทคนิคการเทรดเป็นยังไงนะครับก็คือตอนนี้กราฟเป็นเทรนลงเห็นชัดมากอย่างที่2คือ SMA5 ใช่ไหมครับที่มันเคลื่อนที่อยู่ข้างบนกราฟดังนั้นสิ่งที่ผมทำเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมผมรอให้กราฟขยับขึ้นไปใกล้ SMA5 แล้วกดลงแต่ออเดอร์ข้างล่างที่เรากดก่อนเราได้ 239% คืออย่างแรกเนี่ยคือเราคาดการณ์ไว้ละว่ากราฟมันจะต้องลงมาแน่นอนสิ่งที่เรารอก็คือเราก็ต้องรอลุ้นว่ากราฟจะลงมาถึงจุด 239% หรือเปล่าถ้ามันลงมาไม่ถึง 239% อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะขาดทุนที่$84ไม่ใช่84เซนต์นะครับ 0.84 ดอลแต่เผอิญว่าออเดอร์นี้เราวินอีกแล้วนะครับกราฟขยับลงมาดังนั้นเราก็เลยได้ที่ 6.89 เลยนะครับผม2ออเดอร์แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ที่3ออเดอร์นี้หาจังหวะกดลงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากราฟกลับตัวลงมาละเดี๋ยวรอดูกราฟแป๊บนึงนะสักพักนะครับโอเคอันแรก 191% นะ1ดอลนะครับแล้วอันที่2เดี๋ยวเรารอดูว่ากราฟจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะอันนี้กดไม่ทันเลยนะครับกราฟเด้งขึ้นไปแรงมากโอเคสรุปออเดอร์นี้เราได้แค่อันเดียวแล้วผมคิดว่าน่าจะ loss นะครับที่1ดอลแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะโชคดีนะออเดอร์ที่เรา loss เนี่ยเราขาดทุนแค่ดอลเดียวแต่ออเดอร์ที่เราได้กำไรเราก็กดกันประมาณดอลกว่า2ดอลใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะใช้ทุนประมาณสักไม่ถึง500เมื่อกี้เราเริ่มต้นที่16ดอลกว่านะครับผมเดี๋ยวเราลองดูกันว่าหลังจากเทรดจนจบคลิปนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ที่เราจะจบที่กี่ดอลลาร์นะเดี๋ยวออเดอร์นี้ผมหาจังหวะแป๊บนึงอยากจะกดลงนะครับอยากจะกดลงแต่เดี๋ยวขอลองดูจังหวะผมได้ที่155นะกดลงแล้วกดไม่ทันครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูเราลองดูกราฟลงมาแรงมากๆอันเนี้ยคือการที่เรากดไม่ทันคุณอย่าเสียใจว่าเฮ้ยกราฟมันลงไปแรงมากเลยเรากดไม่ทันอย่านะครับคือเราอย่าลืมว่าการที่กราฟลงนั่นหมายความว่าเราได้กำไรแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้พยายามอย่าโลภมันได้กำไรเยอะกว่า100%เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือคุณต้องควบคุมตัวเองให้ได้พยายามอย่าโลภเพราะว่าถ้าเกิดเราโลภมากสมมติจังหวะที่กราฟเด้งลงมาเมื่อกี้ผมกดลงไปอีกก็จะกลับกลายเป็นว่าผมได้ราคาข้างล่างเลยมันก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าราคาข้างบนอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ทันก็ไม่ต้องกดเราก็ปล่อยให้มันทำกำไรไปอย่างนั้นเลยนะครับ 1.76 เราได้มา 155% นะครับก็เลยเป็น 2.73 เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเวลาเทรดจริงๆมันจะค่อนข้างเร็วแบบนี้นะเดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ว่าเขาให้เท่าไหร่ถ้าเกิดกดลงเนี่ยกราฟมันไม่เด้งขึ้นเลยนะครับมันแค่10 กว่า%นะดังนั้นเนี่ยแล้วแต่จะกดก็ได้หรือว่าจะแบบว่าปล่อยเลยก็ได้นะครับไม่ทันเมื่อกี้กราฟเด้งขึ้นไป150 กว่า%นะครับแต่ไม่ทันไม่เป็นไรเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันนะครับออเดอร์นี้นะผมคิดว่ากราฟน่าจะขึ้นตามเทรนด์นะครับแต่เดี๋ยวรอดูจังหวะเนี่ยครับเวลาการเทรดจริงๆคุณลองสังเกตนะผมก็จะพยายามแบบกดหาจังหวะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดที่เราคิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำกำไรมากที่สุดอย่างตรงนี้เสียดายนะได้แค่ 88%เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกราฟมันเด้งลงมาชนตรงจุดที่เรากำลังจะเข้าพอดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะแต่ไม่เป็นไรเพราะยังไงราคามันอยู่ข้างบนละเดี๋ยวผมจะลองดูจุดข้างบนที่100 กว่า%นะกราฟขึ้นไปเดี๋ยวรอดูจังหวะสักครู่นะครับผมเวลาเทรดจริงๆเป็นอย่างนี้นะต้องพยายามใจเย็นๆให้ทันกราฟนะครับโอเคผมได้2จังหวะสรุปแล้วในออเดอร์นี้ผมได้ข้างบนที่ 88% ได้ข้างล่างที่ 105%แต่ตอนนี้
กราฟกำลังทำท่าที่จะกลับตัวแล้วผมก็เลยคิดว่าออเดอร์นี้เราอาจจะลอต$2ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราปล่อยไปเดี๋ยวเราหาจังหวะกดลงดีกว่านะครับผมจะรอให้กราฟย่อขึ้นไปข้างบนนะให้มันเกิน 100%โอเค 142% นะครับแล้วออเดอร์นี้เราก็กำไรนะเนี่ยอันนี้คืออีก5วิลุ้นใจเย็นนะใจเย็นลุ้นไปด้วยกันนะครับโอเคครับเราก็ดันโชคดีนะได้กำไรของ2ออเดอร์นี้อีกนะ 105% บวก 88% นะครับโอเคดังนั้นออเดอร์นี้เราต้องลำบากละผมจะต้องหาจังหวะกดลงนะครับแต่เดี๋ยวดูลักษณะสักครู่นึงนะโอเคครับผมเลือกที่จะกดลงตรงราคาที่0.702 ตรงนี้นะเพราะคาดการว่าถ้าเกิดกราฟลงอย่างน้อยเราได้ 145% ก็ยังดีเพราะเมื่อกี้เราคาดการผิดใช่ไหมครับเดี๋ยวเรารอดูว่าออเดอร์นี้เราอาจจะได้กำไรสัก$0.45นะ45 เซนต์นะครับลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะหรืออาจจะขาดทุนทั้งคู่เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ3 2 1นะครับกำไรทั้งคู่ไหมโอเคสรุปแล้วเรากำไรไม้หนึ่งนะครับได้ 145% นะ 0.45 โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปออเดอร์ถัดไปนะครับผมคาดการณ์ว่ากราฟอาจจะกำลังกลับตัวลงนะผมเลือกที่ 136% ก่อนอย่างแรกนะครับแล้วอันที่2ตอนนี้กราฟกำลังย่อขึ้นไปเดี๋ยวเราหาจังหวะ3 2 1โอเคครับผมได้ราคาตอนที่กราฟมันย่อขึ้นไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าอาจจะโดนกราฟหลอกหรือเปล่าเพราะซูมเอามาดูแล้วเห็นใช่ไหมครับว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะโดนหลอกก็ได้ไม่เป็นไรเราขาดทุนที่$2นะครับขาดทุนที่$2แต่เมื่อกี้เราได้กำไรทีนึง$3-5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคออเดอร์นี้เราขาดทุนทั้ง2ไม้เดี๋ยวไปดูออเดอร์ถัดไปกันผมจะหาจังหวะกดลงนะผมเลือกราคากราฟลงกราฟแรงมากครับกราฟแรงมากเนี่ยครับอันนี้คือผมบอกทริคอีกอย่างหนึ่งแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอรอราคาขึ้นโอเคกดเรียบร้อยนะครับโอเคกราฟเด้งขึ้นกดลงเทคนิคนี้ออเดอร์นี้เหมือนเดิมนะครับกราฟเป็นเทรนลงรอให้กราฟขยับขึ้นไปใกล้ SMA5 แล้วกดลงผมมีใช้คำว่าเป็นเทคนิคแล้วกันเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะให้เทคนิคเนี้ยแม่นขึ้นนะถ้าอยากแม่นขึ้นเทรดใน OTC แม่นกว่าเทรดกราฟธรรมดาเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ OTC กราฟขยับแรงมากอย่างที่ผมเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้คือกราฟวันที่7กราฟแรงมากๆครับคือเท่าที่ผมสังเกตนะตอนเทรด OTC เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรได้บ่อยกว่าเทรดในกราฟปกติผมทดลองเทรดเห็นไหมครับคุณเห็นตรงข้างๆที่ผมเปิดให้ดูตรงเนี้ยผมให้คุณหยุดคลิปแล้วคุณลองนั่งคำนวณดูคุณจะเห็นเลยว่าวินเลทอยู่ที่ 50% ครับขาดทุนครึ่งนึงได้กำไรครึ่งนึงคือแพ้ชนะเท่ากันเลยแต่ถ้าเกิดคุณนั่งนับตัวเลขมันจะได้กำไรด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของเทคนิคนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าแป๊บนึงนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าถึงแม้ว่าเราจะเทรดไม่เก่งมากแต่มันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้กำไรสูงมากยิ่งขึ้นออเดอร์นี้เมื่อกี้เจอกราฟเด้งขึ้นไปชนพอดีก็เลยกดขึ้นแบบรวดเร็วแบบไม่ได้อธิบายให้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในออเดอร์ถัดไปแล้วกันคือการเทรดเป็นอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับค่อนข้างที่จะเร็วเวลาเราเจอกราฟที่มันแบบเฮ้ยกราฟนี้ใช่เลยบางทีเราทิ้งเทคนิคที่เราดูไว้ก่อนเราเอาจุดที่เรามั่นใจไว้ก่อนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้กำไร 0.89 ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราเดินทางมาที่$33ละเดี๋ยวไปต่ออีกสักไม้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปต่ออีกสักไม้หนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอให้กราฟมันเด้งขึ้นไปเพราะผมรู้สึกว่าราคาข้างล่างมันโอเคได้ราคานี้นะครับ200เสียดายนะได้ไม่ได้เมื่อกี้มันขึ้น 277% มาแวบนึงแต่ว่ากราฟมันเด้งลงมาก็เลยเหลือที่159%นะแล้วออเดอร์เนี้ยผมเอา159%ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ผมได้159%ทั้งคู่หรือว่า
ออเดอร์ที่2ที่ผมกดตรงตำแหน่งที่มันเป็นราคาเดียวกันพอดีนะแต่ออเดอร์นี้ผมคิดว่าน่าจะกำไรนะครับเป็นออเดอร์สุดท้ายของเราในตัวอย่างนี้นะครับโอเคนะครับดังนั้นผมขอสรุปแล้วกันเมื่อกี้เราเทรดจาก16กว่าเป็น36กว่ากำไรคร่าวๆของเรานะครับอยู่ที่ประมาณ20 ดอลถ้าคูณ35ก็ประมาณ700กว่าบาทตอนนี้1ดอลลาร์เท่ากับประมาณ36 บาทเดี๋ยวผมคูณ35เป็นตัวเลขง่ายๆก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ700 บาทคุณเห็นไหมครับเทรดไม่ได้กำไรทุกไม้นะแล้วก็การขาดทุนการกำไรก็คือวินเลทแพ้ชนะเนี่ยพอๆกันเลยแต่ทำให้ได้กำไรประมาณ700 กว่าบาทวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีมากๆแต่ผมอยากจะเน้นย้ำว่ามันเป็นวิธีการที่ดีมันเป็นวิธีการที่ได้กำไรเยอะแต่คุณต้องเอาไปฝึกคุณเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่ผมเทรดในสถานการณ์จริงๆผมไปค่อนข้างเร็วเพราะว่ากราฟมันขยับเรื่อยๆครับเราจำเป็นที่จะต้องหาเปอร์เซ็นต์ที่อย่างที่บอกเปอร์เซ็นต์ที่รีดกำไรจากบล็อกให้ได้มากที่สุดแล้วก็หาจุดในการเข้าออเดอร์ด้วยดังนั้นก่อนที่คุณจะเอาไปเทรดจริงอย่าลืมมาไปทดลองในบัญชีทดลองก่อนมันอาจจะในสถานการณ์จริงๆเวลาคุณเทรดมันอาจจะไม่ได้ไหลลื่นมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่ผมทำก็ได้ดังนั้นลองไปฝึกดูก่อนแล้วมันดีหรือไม่ดียังไงคุณมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังใช้คำว่ากำลังศึกษาในเรื่องของการเทรดแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นได้ผลดีไม่ได้ผลดีในสถานการณ์จริงๆเป็นยังไงคุณคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วถ้าเกิดคุณดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ผมรบกวนคุณพิมพ์ให้หน่อยว่าดูจบแล้วครับอย่างนี้ก็ได้ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดคลิปยาวๆแบบนี้แล้วมีเนื้อหาประมาณแบบเนี้ยมีคนสนใจดูจนจบมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมฝากกดติดตามช่อง Number 9ทุกๆช่องทางเลยนะครับ Facebook โพสต์พวกจิตวิทยาในการเทรดต่างๆใน TikTok Number 9 Option นะครับแล้วก็ใน YouTube ช่องนี้นะคุณอย่าลืมกดติดตามเพราะใน YouTube ช่องนี้เป็นช่องทางที่ใช้คำว่าเป็นวิดีโอสอนที่ละเอียดมากที่สุดแล้วครับและถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนกับผมอยากจะเรียนกับคนนัดอยากจะเรียนกับทีม Number 9 Option คุณสามารถทักไลน์ไปที่ Line @number 9 option สอบถามได้ว่าเดือนนี้คอร์สเรียนไปยังไงเดือนนี้มีส่วนลดเยอะหรือเปล่ามีส่วนลดยังไงบ้างสอบถามได้นะครับเพราะว่าของเราจะมีทั้งคอร์สเรียนแล้วก็มีทั้งกลุ่ม Signal ให้เราเทรดไปพร้อมๆกับโค้ชเทรดไปพร้อมกับผมเทรดไปพร้อมๆกับโค้ชนัดที่จะส่งซิกให้กันตอนช่วงนี้เนี่ยส่งซิกกันตอนช่วง3 ทุ่มใครที่ว่างๆ3 ทุ่มอย่างเงี้ยมาเข้ามาเรียนแล้วเข้ามาฝึกด้วยกันในห้องซิกได้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมสงสัยตรงไหนสอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้จะลาไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาทิตย์หน้าพุธหน้าโค้ชนัดจะเอาเทคนิคอะไรมาแชร์จะเอาวิธีการทำเงินจากการเทรดใหม่ๆยังไงคุณอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ